พยายามจ่ายมันได้ก่อนครับอันนี้จุดนี้นั่นจุดนี้ครับเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนแค่ลมแบบโยกๆเลยพวกที่อยู่หลังบ้านผมเห็นมันมาอย่างนี้นะต้นไม้มาอย่างนี้นะมุนมาแล้วมันต่ำหายไปเลยผมมันที่ของฝั่งถนนตรงนี้แหละนะครับติดที่มันมาครับแต่ทางนี้มันจะดีหน่อยมันจะมีป่าไม้เยอะนะน่ากลัวปะเล่าให้ฟังหน่อยมาเร็วมากเลยมายังไงมาแบบหมุนมาแบบกระทบทีเดียวเลยไม่ถึง5 นาทีครับมันเกิดตอนไหนมันเกิดตอนมัน3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มกับ4 ทุ่มแล้วทำอะไรอยู่ตอนนั้นก็อยู่หลังบ้านนี่แล้วยังไม่ขึ้นบ้านนอนเลยมันมามีฝนมีอะไรก่อนปะไม่มีครับมีลมมาก่อนแล้วก็ฝนตามมาหน่อยเดียวลมแรงมากครับลมเพราะตอนมันล้มเราเห็นไหมเห็นหมดครับมันเป็นยังไงก็ยืนดูสายฟ้ามันล้มมันก็ยืนดูอย่างนี้แหละยืนดูมันลงมันปิวไปแบบนี้เลยเสียงดังป่ะตอนล้มครับตกใจป่ะตอนที่เห็นไม่ตกใจเขายืนตั้งสติก่อนเพราะว่ามันเกิดแล้วเราก็ต้องดูไว้ก่อนเคยเจออย่างนี้มาก่อนเคยเจอหนักขนาดนี้ไหมไม่เคยเจอหนักก็หนักแบบนี้แหละครับแต่ว่ามันเป็นต่างที่อื่นไม่ใช่ของเราแต่ครั้งนี้ที่บ้านเราครั้งแรกเลยแล้วพอหลังจากนั้นยังไงไฟดับก็ติดต่ออะไรไม่ได้ก็เราเขามาเคลียร์เหตุการณ์ก็ดูช่วยเขาเมื่อคืนนี่แหละดูก็จนตั้งแต่3 ทุ่ม4 ทุ่มก็ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยก็เป็นแบบนี้ ป้ายเขียวตรงข้อไหน
ละเนี่ยมันพุดขึ้นไป อ๋อไอ้แก้มอยากดังไหมอยากดังไหมเดี๋ยวเรามาเดินผ่านกล้องอ๋อ